อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน ครูบิวนะคะ วันนี้ครูจะพาทุกคนไปตักบาตรเช้าริมคลองบางกอกน้อยกันค่ะ ช่วงนี้ใกล้เทศกาลปีใหม่สากล ครูจึงอยากไปทำบุญกับครอบครัว การตักบาตรคือการถวายอาหารแด่พระภิกษุสามเณร โดยพระภิกษุสามเณรจะออกบิณฑบาตทุกเช้าประมาณตี 5ถึง7 โมงเช้าชาวบ้านจะจัดเตรียมอาหารไปรอพระที่หน้าบ้านในตลาดหรือริมฝั่งคลอง วิธีปฏิบัติในการตักบาตร 1. ก่อนที่จะตักบาตรควรเตรียมอาหาร ถอดรองเท้า และอธิษฐาน 2. ขณะที่ตักบาตรควรอยู่ในอาการสำรวม ผู้หญิงไม่สามารถแตะบาตรและควรจะนั่งห่างจากพระภิกษุประมาณ2 ศอก 3. เมื่อตักบาตรเสร็จแล้วควรแสดงความเคารพด้วยการไหว้ การกรวดน้ำหมายถึงการอุทิศส่วนกุศลเพื่อแสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ หรือผู้ที่เป็นที่รักซึ่งได้ล่วงลับไปแล้ว โดยมักจะทำหลังการใส่บาตร เรามาเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับการตักบาตรกันนะคะ ตักบาตร ตักบาตร บาตร บาตร บิณฑบาต บิณฑบาต ทำบุญ ทำบุญ พระภิกษุ พระภิกษุ สามเณร สามเณร เรือ เรือ ไหว้ ไหว้ กรวดน้ำ กรวดน้ำ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน วันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการตักบาตรและวัฒนธรรมของประเทศไทย ครูหวังว่าจะเป็นประโยชน์และทุกคนจะชอบนะคะ สุขสันต์วันปีใหม่ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขมากๆค่ะ เจอกันปีหน้าค่ะ So now that you learned about Tac Bat, giving aim to Thai monk, and also a little bit about Thai culture, Buddhism, I hope you got inspired. If you like this video, please subscribe and I will see you in the next video. เจอกันค่ะ